ประกาศฉบับที่ 2 ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบ 26-29 มีนาคม 66 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ในช่วง 26-29 มีนาคม 66 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้โดยเริ่มจากภาคอีสานก่อนส่วนภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลและด้านตะวันออกของภาคเหนือจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปมาเช็คจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบค่ะ 26 มีนาคม 66 ภาคอีสานได้แก่บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษและอุบลราชธานี วันที่ 27 มีนาคม 66 ภาคอีสานได้แก่หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด 28 มีนาคม 66 ภาคเหนือได้แก่น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคอีสานได้แก่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางได้แก่ลพบุรีสระบุรีอยุธยากรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด29 มีนาคมภาคเหนือได้แก่พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อีสานได้แก่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางได้แก่นครสวรรค์สิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและตราดค่ะข้อควรระวังขอให้พี่ๆน้องๆจังหวัดที่กล่าวไประวังเป็นพิเศษระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรของท่านไว้ด้วยก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ 26-29 มีนาคม 66 เตรียมตัวรับมือพายุฤดูร้อนคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ค่ะแอดมินก็ไม่มีเวลาตอบข้อความตอบคอมเมนต์ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเลี้ยงลูก2 คนยุ่งมากยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย